ไฮคาร์บอนคืออะไรและทำไมจานเบรกรันสต็อปต้องเป็นไฮคาร์บอนด้วยสงสัยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยววันนี้มีคำตอบครับก่อนอื่นเลยครับผมต้องเอาความก่อนนะครับเกี่ยวกับตัวไฮคาร์บอนว่าเฮ้ยทำไมจานเบรกรันสต็อปเนี่ยมันต้องเป็นไฮคาร์บอนด้วยหลักๆเลยนะครับไฮคาร์บอนเนี่ยมันก็คือตัวส่วนผสมนะครับหรือเราเรียกกันว่าสสารที่สามารถที่จะอมความร้อนได้ดีนะครับและสามารถคายความร้อนได้เร็วในขณะเดียวกัน ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าถ้าเป็นจานเบรกอะครับโดยทั่วไปอะเรารู้อยู่แล้วว่ามันคือเนื้ออะไรครับเนื้อเหล็กหล่อแต่สิ่งที่คุณจะใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับมันก็คือตัวโมลิบดินัมอลลอยส่วนผสมหลากหลายชนิดมากแต่ที่สำคัญเลยครับที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือไฮคาร์บอนสารตัวนี้นั่นเองนะครับซึ่งอย่างที่บอกครับว่าพอเราใส่ไปกับตัวเนื้อเหล็กของตัวจานเบรกนะครับอย่างแรกเลยที่จะเพิ่มเลยก็คือเรื่องของความแข็งแรงความทนทานของตัวจานเบรกที่มันมีเยอะขึ้นซึ่งไฮคาร์บอนเนี่ยที่ผมบอกไปก็คือมันจะอมความร้อนได้ดีใช่ไหมครับพอเราเสริมเรื่องของความแข็งแกร่งของมันแล้วเนี่ยพอเราใช้งานนะครับระยะยาวครับคนที่แบบใช้ความร้อนสะสมในการเหยียบเบรกบ่อยๆครับผมเชื่อว่าตัวนี้เนี่ยแหละครับมันจะช่วยในการระบายความร้อนได้เร็วขึ้นซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสูตรผสมของไฮคาร์บอนทีนี้อย่างที่บอกครับว่าไฮคาร์บอนมันก็จะมีหลายแบบมากมันจะมีหลายชนิดมากแต่ของรันสต็อปที่เลือกนะครับจะไม่ใช่ไฮคาร์บอนปกติแต่จะเป็นไฮคาร์บอนพลัสที่เราใส่เอาไว้ในสำหรับตัวจานเบรกรันสต็อปตั้งแต่จานสแตนดาร์ดขนาดเดิมเลยนะครับจนถึงจานเบรกเจาะรูซอลล่องจานขยายปั๊มเดิมและแม้กระทั่งชุดคาลิเปอร์นะครับเราก็ใส่พวกไฮคาร์บอนเข้าไปแต่สิ่งที่ผมจะเพิ่มเติมได้นะครับว่าจานเบรกนะครับโดยทั่วไปครับมันก็จะมีหลายเกรดหลายชนิดและถ้าเกิดเป็นแบบซูเปอร์คาร์ครับเขาจะมีจานเบรกที่มันจะเป็นเนื้อเซรามิกมันก็จะแตกต่างจากเนื้อเหล็กหล่อแต่ถ้าเราจะสู้กับเนื้อเซรามิกเลยอันนี้ไม่ได้มันเป็นคนละแคตตาล็อกันนะครับแต่ที่ผมจะบอกได้ก็คือเนื้อเหล็กถ้าเราเทียบกับคุณภาพนะครับผมบอกเลยว่าจานเบรกรันสต็อปเรามั่นใจได้เพราะเราใส่ไฮคาร์บอนที่เยอะมากแต่ไม่ได้เยอะจนเกินไปเพราะถ้าเกิดเราใส่เยอะเกินไปจานจะมีโอกาสที่แตกร้าวได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งเราต้องใช้ปริมาณที่พอดีและสามารถทนความร้อนได้สูงและความคงทนของตัวจานนะครับเพิ่มมากขึ้นด้วยสูตรตัวนี้นะครับเราก็มีการเทสกว่าเราจะได้ตัวส่วนผสมของตัวไฮคาร์บอนตัวนี้มาครับแล้วก็ทดสอบมาซึ่งผมก็เชื่อว่าผู้ใช้งานนะครับก็สบายใจได้ครับเพราะเราเทสทั้งสนามแข่งรถจริงแล้วก็พื้นถนนทั่วไปลูกค้าก็เคยใช้มาแล้วแล้วก็เราก็ขายมามากกว่า35ปีด้วยซ้ำสำหรับตัวจานเบรกไฮคาร์บอนสำหรับตัวจานเบรกนะครับโดยปกติลูกค้าชอบถามเหมือนกันว่าความร้อนสะสมของตัวจานนะครับที่เราทนความร้อนได้อยู่เนี่ยจริงๆแล้วที่เราเคยทดสอบนะครับก็มากกว่า500-600 องศานะครับถ้าเบรกก็ไปละจานเบรกเนี่ยมันก็ยังอยู่จริงๆแล้วความร้อนสะสมของตัวจานนะครับสิ่งหนึ่งเลยที่ผมจะบอกว่ามันเป็นข้อดีสำหรับตัวสสารไฮคาร์บอนนะครับก็คือถ้ามันทนความร้อนได้สูงนะครับจานเนี่ยโอกาสการแตกร้าวมันจะน้อยครับและจานเนี่ยโอกาสการที่เราจะเจอเรื่องของจานเบรกสั่นใช่ไหมหรือจานเบรกคดเนี่ยซึ่งอันนี้มันก็จะลดเรื่องของจานคดนะครับจานแตกร้าวอันนี้จะช่วยได้เยอะเลยครับจริงๆแล้วก็เรื่องของเบรกดีขึ้นนะครับต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นองค์ประกอบสำคัญเหมือนกันคือถ้าจานเบรกครับมันแข็งแรงทนทานนะครับผมเชื่อว่ามันก็จะอยู่ในระดับหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันไม่ใช่แค่จานอย่างเดียวคราวนี้มันก็จะมีเรื่องของตัวผ้าเบรกด้วยคาลิเปอร์ด้วยว่าคุณใส่เป็นตัวไหนอยู่ผ้าเบรกตัวไหนอยู่และแน่นอนครับว่าจานเบรกเราถ้าใส่กับผ้าเบรกที่คุณภาพสูงนะครับแล้วมาใส่ตัวจานเบรกไฮคาร์บอนของรันสต็อปเนี่ยผมเชื่อว่าเบรกมันก็ดีขึ้นด้วยตามลำดับเลยครับแต่ทีนี้บางทีลูกค้าเขาไปเจอมาเวลาลูกค้าเขาใส่ตัวผ้าเบรกเกรดสูงนะครับแล้วพอมาใส่เป็นจานเบรกธรรมดาเดิมๆครับเนื้อเหล็กทั่วไปเลยพอใส่ไปแล้วรู้สึกว่าผ้าเบรกมันกินจานเร็วเกินไปนะครับหรือพอเราใส่ไปแล้วรู้สึกว่ามันมีกลิ่นผ้าเบรกไหม้ถ้าคุณไม่ใช้จานเบรกไฮคาร์บอนนะครับเบรกไหม้เนี่ยมันเกิดได้ง่ายก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันครับสำหรับจานเบรกไฮคาร์บอนของรันสต็อปสำหรับใครที่ยังสงสัยติดต่อเข้ามาที่เว็บไซต์หรือช่องทางติดต่อของรันสต็อปได้ทุกช่องทางเลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันครับไว้มาเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ